สวัสดีครับมาพบกับโปรเจคเตอร์ฟันฟอกอีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นซีรานะครับตัวนี้เอาไว้ฉายระยะใกล้กรณีที่คุณอยู่ใกล้ฉากนะครับห้องแคบๆก็สามารถที่จะให้ภาพขนาดใหญ่เต็มจอได้นะครับนี่คือเป็นลักษณะที่เขาออกแบบมาก็เล็กๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ด้านหน้าด้านข้างสามารถที่จะฉายขึ้นเพดานได้แล้วก็สามารถที่จะกลับด้านได้แขวนเพดานก็ได้นะครับซึ่งโดยรวมก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์รุ่นนี้แล้วก็ด้านหลังก็เป็นพอร์ตมาตรฐานนะครับจะมีสาย AC 2 ขามีปุ่มเปิดปิดนะครับมี HDMI แล้วก็มี AUX สำหรับต่อเสียงออกได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น USB-A เสียบมีเดียได้แล้วก็อินฟราเรดตัวนี้เอาไว้รับสัญญาณรีโมทนะครับตรงนี้เขาจะมีฮีทซิงค์ด้วยนะเข้าใจว่าตรงนี้ระบายอากาศนะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีอินฟราเรดเอาไว้รับรีโมทด้วยเช่นเดียวกันมีเลนส์นะครับตัวนี้ก็เขียนว่า Fun Fog นะครับ Enjoy the Life เช่นเดียวกันตัวนี้ปั๊มนูนมาด้วยนะสวยด้วยนะครับสำหรับด้านล่างก็จะมีข้อมูลสเปคของเขานะครับเขาเขียนว่าเป็น100 ถึง 240 โวลต์นะครับบ้านเราก็สบายมากแล้วก็เป็นหลอดไฟ LED นะครับมีหมุดให้วางด้วยนะปกติเราวางด้วยขาตั้งแบบนี้ด้านล่างตรงนี้สามารถที่จะแขวนเสาได้นะครับเสากล้องพวกเนี้ยก็ได้หรือจะแขวนเพดานก็ได้แขวนผนังก็ได้นะครับแข็งแรงดีเนี่ยผมถือแบบนี้ได้เลยนะครับเขาทำออกมาได้ดีมากตัวนี้ค่อยๆกดสามารถปรับทิศทางได้พอปรับเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็สามารถฉายขึ้นเพดานได้นะครับถ้าจะแขวนก็ปรับด้านนี้แบบนี้เลยก็สามารถที่จะแขวนบนเพดานได้เนี่ยแล้วก็ฉายขึ้นผนังนะครับมันง่ายดีกับการติดตั้งนะติดตั้งได้ทุกรูปแบบถ้าจะติดตั้งบนผนังก็มาแนวตั้งแบบนี้เลยครับแล้วก็ใส่แบบนี้เลยนะได้เลยนะครับชี้แบบนี้เลยปกติเราวางตั้งโต๊ะก็ง่ายมากนี่แบบท่านี้เลยมาตรฐานนะครับสำหรับตัวนี้ก็สเปคถือว่ากลางๆเนื่องจากว่าเขาฉายระยะใกล้นะครับก็จะเป็นความละเอียดที่ Native 720p นะครับไม่ใช่ Full HD นะแต่ก็ถ้าเป็นห้องแคบๆเนี่ยก็ถือว่าชัดแล้วสำหรับ 720p ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับ Dual Band เชื่อมต่อกับ Wi-Fi 5 g ก็ได้ 2.4 g ก็ได้นะครับฟรี Projection ก็คือสามารถที่จะหมุนปรับได้360องศานะครับมี Ultra Short Throw ก็คือฉายระยะใกล้แต่ว่าขยายภาพใหญ่ได้นะครับแล้วก็ Automatic Correction ก็คือปรับคางหมูอัตโนมัติตัวนี้จะความสว่างอยู่ที่150 ANSI Lumen นะครับก็จะสว่างน้อยกว่ารุ่นใหญ่ของยี่ห้อนี้นะครับนี่ก็เป็นรุ่นของเขา Sierra เป็น Android 14 นะครับสามารถที่จะใช้งานเนี่ยระยะใกล้ๆก็ขยายภาพได้บนเพดานก็ได้นะครับผนังก็ได้พื้นที่แคบๆตัวนี้เหมาะมากๆนะครับเนี่ยเขาพยายามที่จะโชว์ว่าอยู่ห้องแคบๆก็สามารถที่จะฉายขึ้นผนังได้เต็มเลยแบบนี้นะครับในกล่องเขามีรีโมทมาให้เป็นรีโมทไซส์เล็กกว่าชาวบ้านนะเล็กกว่ารุ่นใหญ่เป็นมาตรฐานมีพอร์ตตามนี้นะครับมีเปิดมีปุ่มโฮมบวกลบปิดเสียงทิศทางโอเคแล้วก็ย้อนกลับนะครับมีเลือกซอสรวมถึงปรับโฟกัสที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีคู่มือวิธีใช้งานก็ไม่ยากนะครับการเชื่อมต่อตรงนี้เป็นรุ่น Sierra นะครับพอร์ตก็ตามนี้เลยหยุดคลิปดูได้การใช้งานก็เข้าใจว่ามาตรฐานนะครับตามนี้เลยนะมีหน้าจอมีคำอธิบายไว้นะครับตัวนี้เป็นสายไฟ AC เป็น2ขา AC แบบนี้นะครับสายก็ไม่ยาวเท่าไหร่เข้าใจว่าขนาดเนี้ยคือยาว1.50 นะครับโดยประมาณนะวิธีใช้งานโปรเจคเตอร์ Sierra ง่ายมากครับเริ่มด้วยเตรียมรีโมทก่อนเลยนะครับใส่แบตเตอรี่ 3A 2 ก้อนเล็กนะครับผมใช้ถ่านชาร์จได้นะได้หมดเลยนะครับเราใส่แบตเตอรี่เสร็จแล้วก็เสียบไฟครับสายไฟยาว1.50 จะเสียบด้านไหนก็ได้ผมแนะนำเป็นด้านนี้หันเข้าด้านนี้เผื่อจะดูบนเพดานนะครับโอเคเสียบไฟแล้วนะครับพอเสียบไฟแล้วก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นมาเป็นไฟสีแดงพร้อมเปิดนะครับเราก็กดทีหนึ่งเปิดแก๊กเนี่ยพอเปิดจะเปลี่ยนเป็นไฟสีฟ้าน้ำเงินนะครับปรับขึ้นนิดนึง
จอใหญ่มากตอนนี้ก็จะเห็นจอบนผนังก็จะเห็นภาพขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าโปรเจคเตอร์ไม่ได้สว่างเท่าไหร่150 ASI lumen ก็จะค่อนข้างสู้แสงไม่ค่อยได้อย่างที่เห็นแต่ก็มีตัวหนังสือขึ้นมาอ่านได้นะตอนนี้ก็จะเห็นภาพแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ตอนนี้ผมวางโปรเจคเตอร์อยู่ที่กลางห้องนะรุ่นนี้เขาเหมาะกับวางระยะใกล้นะครับผมวางระยะโปรเจคเตอร์กับจอฉากด้านหลังเนี่ยห่างกันประมาณ1.50 เท่านั้นเองแล้วก็ผมฉายขึ้นด้านบนนะก็จะเห็นเป็นแบบนี้สังเกตดูนะครับเนี่ยด้านล่างตรงนี้เป็นโต๊ะนะครับขึ้นด้านบนซึ่งก็ถือว่าโอเคผมพยายามปรับหาระยะชัดนะครับก็ได้อยู่ที่ประมาณ1.50 นะผมตั้งไปโต๊ะเตี้ยแบบนี้นะครับประมาณ1.50 ก็ถือว่ากำลังพอดีนะครับจุดหลักๆของเขาที่เราจะต้องเตรียมในตอนแรกก็คือเรื่องความชัดนะครับจะมีปุ่มที่เป็นตัว F อยู่ตรงนี้นะด้านล่างที่ผมโชว์ไปเมื่อสักครู่คุณสามารถปรับความชัดด้วยตัวเองได้เลยนะครับกดซ้ายกดขวาเพื่อที่จะปรับให้ชัดตามชอบนะครับเราจะต้องเข้ามาที่ตั้งค่าการตั้งค่าก็จะมีตั้งค่าเครือข่ายนะครับการตั้งค่าเครือข่ายก็กดเข้าไปทีนึงแล้วก็เชื่อมต่อนะครับหลังจากเลือกชื่อ Wi-Fi แล้วก็ใส่รหัสแล้วจากนั้นก็กดเชื่อมต่อนะครับโอเคเร็วมากเนี่ยเชื่อมต่อ MacMan 5 เสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็กด back กลับมาสังเกตดูว่าได้ IP address แล้วนะครับเชื่อมต่อแล้วบลูทูธก็สามารถที่จะเลือกเชื่อมต่อได้นะครับเนี่ยเขาขึ้นมาหมดเลยสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธได้สแกนเจอนะครับเจอทั้งหมดเลยในบ้านผมมีอะไรเจอเอามาหมดเลยนะครับแล้วก็ถัดไปครับวันที่และเวลาก็ตั้งค่าผมตั้งเป็น GMT+7 ไปแล้วนะครับดูเหมือนว่าเขาตั้งออโต้ผมตั้งออโต้ใหม่เวลาอินโดจีนนะครับรูปแบบเวลา24 ชั่วโมงหรือ12 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับวันที่เป็นวันที่มีหลายรูปแบบนะครับเนี่ยเลือกหลายรูปแบบได้เลยนะครับโอเคแล้วแต่ชอบเลยผมชอบแบบนี้นะครับกำหนดเวลาอัตโนมัติกำหนดวันที่นะครับโอเคเสร็จแล้วก็กด back ครับนี่คือการตั้งค่าตอนแรกนะครับตั้งค่าเสียงการปรับเสียงคีย์นะครับกดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอันนี้เป็นระดับวอลลุ่มการตั้งค่าก็มีไม่เยอะนะครับแสดงการตั้งค่าการแก้ไขสี่เหลี่ยมค้างหมูวิธีการปรับบนล่างอันนี้ก็สามารถปรับได้นะแต่ว่าผมให้เขาปรับออโต้ไปแล้วนะครับโอเคถัดมาด้านล่างภาษาครับตั้งค่าภาษาไทยคีย์บอร์ดนะครับก็รู้สึกว่าเบสิกมากเลยสำหรับโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ถัดมาครับข้อมูลอุปกรณ์ตัวนี้เป็นรุ่น FunFox Sierra Android 14 นะครับข้อมูลอื่นๆก็ตามนี้หมายเลขเวอร์ชัน RAM 2 กิกความจุ ROM 16 กิกก็ถือว่าโอเคแรงระดับหนึ่งนะครับ2 กิกนี้ก็ถือว่าแรงแล้วสำหรับการใช้งานโปรเจคเตอร์ถือว่าโอเคนะครับโปรแกรมที่มีมาให้ก็จะมี AI Cast แล้วก็มีทีวีมี Netflix มี VU มี YouTube นะครับอันนี้เป็นทั้งหมดนะลองเข้าไปดูเพิ่มเติมดาวน์โหลดได้มีโปรแกรมอื่นๆมาให้แต่ว่าเขาไม่ได้โชว์โหผมไม่แน่ใจว่านี่คือสามารถที่จะดาวน์โหลดเพิ่มได้ไหมนะครับเนี่ย Google Play Store นะครับสังเกตดูตอนนี้ไอคอน Wi-Fi เป็นสีเขียวนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วมีสัญลักษณ์ USB ด้วยนะแล้วก็ Netflix ครับมี Netflix มาให้สามารถที่จะเปิดเข้าไปได้แต่ว่าผมไม่มี Account Netflix นะต้องขออภัยด้วยแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับการใช้งานทุกรุ่นของ FunFox สามารถดู YouTube ได้ตัวนี้เราต้องอัปเดตตัวแอปของเขาก่อนนะครับเริ่มต้นใช้งานก็ล็อกอินได้เลยถือว่าเข้ามาได้เร็วดีนะครับผ
ผมก็เชื่อมต่อ YouTube Account IT ประจำบ้านนะครับเพื่อที่จะทดสอบนะลองทดสอบวิดีโอ 4K สักนิดนึงครับดูว่าภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับถือว่าเร็วแล้วก็ชัดดีนี่คือเป็นวิดีโอความละเอียดสูงนะครับเสียงก็ถือว่าใช้ได้ดังดีนะครับทำงานได้เร็วดีแล้วก็ภาพชัดด้วยถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่ภาพชัดดีนะครับแสงสว่างก็ถือว่าใช้ได้กับห้องขนาดเล็กนะครับส่วนเสียงถือว่าไม่ดังมากนะครับถ้าเกิดว่าต้องการความนุ่มลึกของเสียงเนี่ยถือว่ายังไม่ถึงนะครับภาพถือว่าชัดดีนะครับทั้งที่เป็นแค่ 720p นะน่าจะเป็นเพราะว่าระยะใกล้แล้วก็จอไม่ได้ใหญ่มากนะครับเขามีโหมดของการอัปเดตซอฟต์แวร์มาให้นะครับตัวนี้ผมก็พยายามอัปเดตอยู่นะจะมีให้อัปเดตถ้าเกิดว่ามีให้อัปเดตเขาจะฟ้องขึ้นมาในส่วนของ Updateable นะครับเหมือนกับว่าเขามี App Store มาให้ของยี่ห้อ Funfox เนี่ยนะครับตัวนี้เป็น Updateable ถ้าเกิดมีอัปเดตเขาจะขึ้นมาตรงนี้ผมอัปเดต Netflix ไปนะครับถัดมาจะเป็น DLNA ครับตัวนี้เข้าใจว่าเป็นตัวที่เอาไว้รับจากอุปกรณ์ของเรานะครับแล้วก็ไฟล์ Manager ตัวนี้เอาไว้เล่นจากตั้มไดรฟ์นะครับแล้วก็จะมีแชร์สกรีนมีโมโนแม็กมาให้ด้วยนะครับถือว่ามินิมอลมากสำหรับตัวนี้เปิดแอปโมโนแม็กก็จะเข้ามาแบบนี้แต่ผมไม่มีล็อกอินนะครับไม่ได้สมัครก็จะดูไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่าจะลองกดได้ไหมโอเคต้องเข้าระบบก่อนนะครับไม่เข้าระบบก็จะดูไม่ได้นะครับมี Netflix มี Play Store นะครับ Play Store ลองเข้า Play Store ดูอีกทีนึง Play Store ไม่ได้นะครับดูเหมือนว่าจะใช้ได้เฉพาะ App Store ของเขานั่นเองนะครับถัดมา VU ก็เข้าได้นะครับสามารถที่จะใช้งาน VU ได้ตอนนี้ผมเสียบ USB ไปนะครับตอนนี้เขาก็ถามว่าต้องการเปิดตัวจัดการไฟล์หรือเปล่านะครับโอเคโปรเจคเตอร์ตรวจพบว่ามี USB เสียบเข้ามาก็เป็นตัวนี้เราสามารถกดเข้ามาดูไฟล์ได้ครับผมก็จะเข้ามาโฟลเดอร์ที่เป็นตำรับแม่นะครับทดสอบเล่นวิดีโอสักนิดนึงโอ้เร็วดีถือว่าใช้ได้นะครับทดสอบให้ดูตามนี้ด้านซ้ายก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับถือว่าใช้ดีเร็วดีตอนนี้ลอง HDMI กับคอมพิวเตอร์นะครับผมเสียบคอมพิวเตอร์ไปแล้วก็จะเลือก HDMI เป็นที่มาของวิดีโอนะครับดูเหมือนว่าวิดีโอยังไม่มานะครับโอเคถือว่าภาพชัดระดับหนึ่งนะครับสังเกตดูตัวหนังสือตัวเล็กๆนี่ก็จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับผมจะลองขยายให้ดูนิดนึงขยายขึ้นตอนนี้เป็น90เป็น 100% นะครับก็ถือว่าอ่านได้รู้เรื่องนะครับตัวนี้ก็เป็นไซส์มาตรฐานสำหรับการฉายแนะนำว่าให้ขยายภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงถอยหลังโปรเจคเตอร์ขึ้นก็ได้นะครับก็ถือว่าชัดดีลองเปิดให้ชมสักคลิปหนึ่งหลังจากที่เพิ่มอุปกรณ์แล้วนะครับเวลาที่เราก็เนี่ยครับถือว่าดูได้นะภาพชัดดีนะครับแจ้งเตือนขึ้นมาเขาจะถามว่าเสียงก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคภาพก็ชัดดีตัวนี้เป็นเต็มจอเป็นรีวิวมี่แบนด์10ของผมนะถือว่าตัวหนังสืออ่านได้ภาพใหญ่ดีนะครับก็ได้ 720p ตามที่มาตรฐานเขาตั้งเอาไว้สำหรับสเปคยี่ห้อนี้นะครับลองแชร์จอมือถือขึ้นโปรเจคเตอร์ Sierra รุ่นนี้นะครับผมจะเลือก AI Cast นะครับแล้วก็เลือก iOS Mueller ตัวนี้
สามารถที่จะใช้แบบทั่วๆไปได้เลยตอนนี้ผมก็เปิดมือถือขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะเลือกแชร์หน้าจอมือถือนะครับเจอเลยตัวนี้ก็เป็น AI Cat จาก Sira นะครับโอเคมาแล้วนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 กิกทั้งคู่นะครับตอนนี้เป็น Macman 5 สามารถที่จะเห็นได้ปกติเลยนะนี่นะครับแล้วก็จะลองแชร์โอเคเสียงดังมากนะครับมันไม่ชอบเนี่ยมันจะทำให้ช้าตอนนี้ขอลดเสียงนิดนึงครับเสียงดังตามนี้เลยครับภาพก็ถือว่าชัดดีถือว่าไม่ดีเลย์นะครับดีเลย์นิดเดียวเท่านั้นเองลองทดสอบตัวอย่างอวตารนะครับตัวนี้ผมก็พยายามที่จะฉายขึ้นลองสังเกตความเหมือนและความแตกต่างนะครับภาพถือว่าแทบจะเท่ากันเลยนะเนื่องจากผมเป็น Wi-Fi 5 กิกนะครับภาพก็จะเหมือนกันมันเป็นการมิเรอร์หน้าจอขึ้นนะเราจะต้องเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ด้วยหรือเปิด iPad แท็บเล็ตก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะให้ฉายขึ้นจอใหญ่ผมเอาโปรเจคเตอร์วางไว้ที่พื้นแบบนี้แล้วก็ฉายขึ้นเพดานรู้สึกว่าทั้งห้องสว่างเลยนะครับค่อนข้างถือว่าแสงขึ้นเพดานเนี่ยแรงดีนี่คือผมฉายบนเพดานนะครับผมจะเอามือไปบังนะตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชัดเลยนะครับสิ่งที่ผมเจอกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็คือเวลาที่เราฉายขึ้นเพดานนะครับมันจะค่อนข้างภาพใหญ่แล้วมันกว้างนะครับเราจะดูเต็มตามากเวลาที่เรานอนอยู่บนเตียงเนี่ยมันเต็มเลยนะครับบางคนอาจจะเมาได้นะตัวนี้มันขยายภาพได้เยอะมากๆนะครับเนื่องจากเขาทำให้เป็นโปรเจคเตอร์ระยะใกล้นะอย่างที่เห็นผมจะย่อสุดเลยนะตอนนี้คือผมย่อเป็นภาพที่สุดแล้วนะครับสังเกตดูมันเต็มเพดานเลยแบบนี้เนี่ยเวลาที่คนดูใกล้แล้วเมาเนี่ยมีโอกาสเมาได้หลังจากดูโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับโดยรวมโปรเจคเตอร์ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับระบายความร้อนได้ดีสังเกตดูตรงนี้ฮีทซิงค์เขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยที่เห็นด้านล่างก็จะอุ่นนิดนึงแต่ด้านบนเนี่ยเย็นมากนะครับก็ถือว่าโอเคเลยใช้งานสะดวกดีในระหว่างการใช้งานโปรเจคเตอร์ก็เสียงดังประมาณนี้นะครับเสียงเขาก็จะดังประมาณนี้นะครับไม่ได้ดังมากจนน่ารำคาญถือว่าเป็นเสียงคล้ายๆพัดลมโน้ตบุ๊กดังอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากทดสอบแล้วส่วนตัวมองว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่ใช้งานสะดวกแล้วก็สำหรับคนที่จะพกพาไปไหนมาไหนนำเสนองานหรือว่าไปเที่ยวด้วยแล้วก็เอาไปใช้งานด้วยก็ถือว่าตอบโจทย์ครับกับราคามินิมอลมากๆแล้วก็สเปคไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับฟังก์ชันที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานเบื้องต้นถ้าเทียบสเปคกับราคาถือว่าโอเคนะครับราคาไม่แพงแต่ถ้าเกิดว่าต้องการสเปคแรงขึ้นภาพชัดขึ้นแล้วก็แสงสว่างจัดเหมาะกับห้องใหญ่เนี่ยแนะนำเล่นรุ่นใหญ่ของ Funfox นะครับมีหลายรุ่นนะผมรีวิวไปแล้วนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการมินิมอลดูในห้องแคบๆวางบนโต๊ะได้ใกล้ผนังก็รุ่นนี้เหมาะมากๆนะครับ